อะไรคะเอาช็อกโกแลตค่ะ
maple and chocolate, right? No. นี่เราเลือกได้กี่รสนะคะเลือกที่2 รสชาติจ้ะตามนี้เลยจ้ะเปิ้ลนะคะช็อกโกแลตเมเปิ้ลค่ะนี่ค่ะคุณนกค่ะ ค่ะ มีแพนเค้กช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ใช่ไหม สตรอเบอรี่ไอติมค่ะ ค่ะ กินกวางมายัง เอารสชาติอะไรคะเอาช็อกโกแลตค่ะโทษค่ะ เอาช็อกโกแลตกับเมเปิ้ลไซรัป79 บาทค่ะออยอยู่เนี่ยออยเลยพี่ คุณอ้อยไม่ขายไหมหรือเปล่า